สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิศราขาวผ่อง รหัสนิสิต622041092 สาขาสัตวศาสตร์ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตำแหน่งและชื่อเรียกต่อมน้ำเหลืองของสัตว์ค่ะ 1. พาโรทิดลิมโนดอยู่บริเวณด้านหน้าตอนล่างของ external meatus 2. รีโทฟารินเจียนลิมโนดอยู่บริเวณด้านข้างกกหู 3. ซับแมนดิบูล่าลิมโนดอยู่บริเวณขากรรไกรล่าง 4. พรีสแคปูล่าลิมโนดอยู่บริเวณด้านหน้ากระดูกสะบัก 5. ซูพราเมมโมรีลิมโนดอยู่บริเวณเต้านม 6. พรีคูรัลลิมโนดอยู่บริเวณซอกขาหลังค่ะ